จะรอกันอยู่แล้วนะคะใน YouTube ขอ เนี่ย โท นะคะ ษครับ ปัก YouTube หมุด น้องพิมพ์ชนก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆจาก YouTube นะคะ เวลาเจอเขาพูดประโยคยาวๆ คือในใจหนูแบบมึงพูดอะไรวะ กูฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็คือว่าขำตัวเองมาก คือเวลาที่ฟังฝรั่งไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็อย่าไปทำหน้าเด๋อด่าแบบยืนงงอะไรวะ แล้วก็ไปอะไรวะใส่เขานะคะ เพราะเขาก็จะไม่รู้ว่าอะไรวะแปลว่าอะไร ต่างคนก็จะต่างงงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าฟังไม่ออกจริงๆอาจจะขอให้เขาพูดทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้ หรือแบบ I'm sorry I'm not following I'm not following คือแบบตามไม่ทันจริงๆใช่ไหมครูเคเลนตามไม่ทันอ่ะ I cannot tell you how many times I have been listening to someone speaking Thai and I understand like maybe the first 5 to 10 to maybe 15 seconds and then they keep speaking and speaking and speaking and I just go I'm not following ครับโอเคครับ like pretend to be understanding ใช่ไหมเคเลนครับเจอกันครับนะคะ That's why my favorite word in Thai is kap because I can always just be like kap okay bye bye เคเลนไม่ได้ดิ if you don't understand then you should ask the person yeah I know you're right ไม่เข้าใจต้องถามนะคะสวัสดีน้องๆจาก YouTube นะคะทักทายกันหน่อยนึงนะก็วันนี้สอนเรื่องอะไรนะคะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าเราไม่ได้เจาะลึกแค่เรื่องของ IELTS อย่างเดียวนะครูเคเลนวันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับเทคนิคในการ speak English ให้ดูเป็น professional นะคะโดยที่ความจริงแล้วเราไม่ใช่ professional แต่แค่เรารู้เทคนิคเนี้ยเราก็จะดู professional ขึ้นมาทันทีคือมันเป็นสูตรเว้ยทุกคนเป็นสูตรที่ครูพี่แอนใช้ติดตัวตลอดเลยคือเวลาพูดภาษาอังกฤษต้องดูโปรอย่างเวลาไปสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือว่าไปสัมภาษณ์อะไรก็ตามนะคะต้องดูโปรจริงไหมเพราะฉะนั้นพี่แอนก็จะมีเทคนิควันนี้ที่จะสอนวันนี้เลยพี่แอนใช้ติดตัวตลอดแล้วมันทำให้ภาษาอังกฤษของครูพี่แอนดูดีขึ้นมากนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามันคือเรื่องอะไรนะทุกคนน่าจะได้ชีทแล้วหรือใครก็ตามที่ยังไม่ได้ชีทนะคะก็ทักแชทมาขอทีหลังก็ได้นะหน้าครูเคเลนยาวนิดนึงก็เลยทำให้สกรีนแกเล็ก I know I'm trying I อยากดูผอมyou wanna look slimmer no what I want is my normal laptop to be fixed that's what I want maybe แบบ next ท็อป week พังได้อาทิตย์หน้าดีใจด้วยอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ so next week if anybody watching if you see me live next week I hope that my camera is normal again but I cannot be sure I am waiting for my laptop to get fixed I'm keeping my fingers crossed for you yeah I just realized I learned a couple months ago that this in Thai means that I'm lying oh really I don't know that oh that's what my Thai so I had Thai friends tell me that if you do this and then you say something that means you are lying but where I'm from it means like I'm hoping for good luck yeah you're right อันนี้รู้ like keeping my fingers crossed ก็คือขอให้เกิดขึ้นแบบ hope ให้ something good happens นะคะ I hope next week my computer is fixed I hope well I hope so too นะคะเคเลนค่ะ but I'm not holding my breath that's a good something วันนี้วลีมาเยอะนะวันนี้วลีมาเยอะนะเข้าเรื่องเลยดีกว่าเพราะว่าเราไลฟ์ใน YouTube แล้วคุณครูเคเลนค่ะนะคะมาค่ะทุกคนน้องๆนักเรียนคุณครูนะคะคุณครูคือใครครูเคเลนกับครูพี่แอนนะคะทุกคนพร้อมเรียนหรือยังถ้าพร้อมเรียนแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาดูย้อนหลังนะทุกคนสามารถที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเพจช่อง YouTube ของครูพี่แอนด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพราะว่าเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนด้วยนั่นเองนะคะลูกๆค่ะคลิปใหม่ๆมาลงทุกอาทิตย์เลยนะคะเอาล่ะค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้มาสอนเทคนิคการพูดภาษาอังกฤษให้ดูเป๊ะดูปังดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นภายใน30นาทีค่ะไปนะคะเริ่มเลยนะนี่คือหน้าจอวันนี้ต้องขอโทษด้วยหน้าจออาจจะไม่ได้แบบว่า
ชัดมากนะคะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะคะทีนี้เรามาดูเทคนิคการพูดภาษาอังกฤษกันนิดนึงค่ะครูเคเลนหลักๆแล้วเนี่ยพี่แอนจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อก่อนที่พี่แอนเนี่ยยังไม่ได้พูดคล่องขนาดนี้หรือยังไม่ได้นึกคำภาษาอังกฤษได้เร็วขนาดนี้นะคะพี่แอนจะมีสูตรหนึ่งที่ใช้ตลอดเลยเพื่อช่วยให้เราพูดภาษาอังกฤษแล้วไม่ติดขัดนั่นก็คือสูตรของการใช้ discourse markers นะคะสูตรนั้นก็คือการใช้ discourse markers ให้เป็นและใช้ให้บ่อยที่สุดไอ้ discourse markers นี่คืออะไรคะพี่แอนเดี๋ยวสอนแน่นอนนะคะ discourse markers เนี่ยมันเป็นชื่อทางการนะคะอย่างไรก็ตามจริงๆแล้วถ้าให้อธิบายภาษาชาวบ้านง่ายๆนะมันก็คือคำที่เอาไว้เชื่อมนะครูเคเลนเนาะคำหรือวลีหรือกลุ่มคำนะคะที่เอาไว้เชื่อมระหว่างประโยคหรือเชื่อมระหว่างคำนะคะเพื่อให้สิ่งที่เราพูดออกมาดู make sense ดูลื่นไหลแล้วก็ดูประติดประต่อมากที่สุดซึ่งในเทคนิคนี้สำคัญมากๆในการทำข้อสอบ IELTS Part Speaking เพราะเวลาเขาถามอะไรเรามาเราต้องตอบยาวมากนะเราไม่ได้ตอบแค่ประโยคเดียวนะเว้ยเขาให้เราตอบเป็นแบบเป็น paragraph เลยอะตอบแบบยาวมากเพราะฉะนั้นถ้ายูไม่ใช้ discourse markers หรือยูไม่ใช้คำเชื่อมเข้ามาช่วยเลยเนี่ยสิ่งที่ยูพูดออกมามันจะดูปะเล็ดปะเหลตะเล็ดตะเหลคือไม่มีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนเข้าใจปะลูกนะคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ discourse markers ให้เป็นหรือนี่คำที่ใช้เชื่อมเป็น green screen ลืมนะคะข้างหลังนี้ฉันเป็น green screen ได้ละจริงๆแล้วนักเรียนไม่ต้องจำคำว่า discourse markers แค่ต้องจำวิธีที่ใช้เพราะว่าถ้านักเรียนไปถามฝรั่งคนหนึ่งว่าแบบdiscourse markers คืออะไรฝรั่งส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้คำว่า discourse markers แต่เรารู้วิธีที่ใช้ใช่นะคะเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องจำหรอกไอ้คำทฤษฎีเหล่านี้ถามว่าพี่แอนพูดทำไมก็พูดให้มันดูแบบดูมีของอ่ะดูแบบครูนะครูสอนนะครูรู้นะคะแค่พูดเฉยๆแค่นั้นแหละนักเรียนไม่ต้องจำนะคะทีนี้เราก็มาดูนะครูเคเลเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้คำที่มันเป็น discourse marker ทั้งหลายเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างไอ้คำที่ใช้เข้าเชื่อมทั้งหลายมันมีคำว่าอะไรบ้างอย่างไรก็ตามนักเรียนไอ้คำที่ใช้เข้ามาเชื่อมบางทีมันก็เชื่อมแบบเชื่อมเพื่อแสดงความขัดแย้งก็มีเก็ตปะเชื่อมเพื่ออะไรขัดแย้งเชื่อมเพื่อแสดงความขัดแย้งนะคะอย่างเช่นฉันจะไปทำอย่างนี้อย่างไรก็ตามเขาอยากจะไปทำอย่างนั้นมากกว่าเนี้ยก็เป็นการเชื่อมกันแต่เชื่อมความขัดแย้งเข้าใจปะเชื่อมเหตุเชื่อมผลเชื่อมเหตุเชื่อมผลก็ได้จริงไหมครูเคเลนเขาทำแบบนี้หลังจากนั้นสิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นใช่ไหมคะหรือจะเชื่อมในสิ่งที่เหมือนกันก็ได้เนี่ยขัดแย้งเหมือนกันก็ได้อย่างเช่นเขาทำแบบนี้ฉันเลยตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นเหมือนกับเขาเนี่ยมันเป็นคำที่เอาไว้ใช้เชื่อมได้หลากหลายสถานการณ์หลากหลายเหตุการณ์หลากหลายความหมายมากๆดังนั้นเราก็มาเรียนเป็นภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่าว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างที่สามารถใช้ได้แล้วเดี๋ยวพี่แอนจะมีเอเซ่นะคะไม่ใช่เอเซ่สิมันเป็นสคริปต์เนาะเป็นสคริปต์คนพูดเนี่ยเปิดให้นักเรียนดูเลยนะคะมาดูก่อนฟังก์ชันคือหน้าที่นะคะ Yeah, so just to explain, I know you just explained in Thai, but just to explain in English, discourse markers are words or small phrases that we use to connect our thoughts as well as to extend what we are ideas. saying by extend our ideas by adding more details. So as we go through the functions of each of these types of discourse markers, you will understand better how to use them depending on how you are trying to extend your idea and give more details. ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นมาเรียนกันเลยว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นคำที่ทำหน้าที่เพื่อเป็น addition หรือเพิ่มเติมข้อมูล Right. ทุกคนจดตามนะใครที่ยังไม่ได้ชีทนะคะเดี๋ยวค่อยแอดไลน์มาขอรับชีทที่หลังนะคะใช้เพิ่มเติมข้อมูลมีคำว่าอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นคำว่า and That's the most common by far หรือ also อย่างเช่นI went to the gym yesterday and I also met Peter
at the same time อะไรแบบเนี้ยแล้วฉันก็แบบเฮ้ยเจอปีเตอร์ด้วย also มันแปลว่าด้วยถูกต้องปะเพราะฉะนั้นมันก็แสดงความหมายถึงการ add information หรือเพิ่มข้อมูลว่าทำอย่างนั้นแล้วก็ทำอย่างนี้ด้วยนะคะ besides ก็คือแบบเฮ้ยนอกเหนือจากนั้นแล้วนะก็ยังมีอย่างนี้ด้วยนะ furthermore นอกเหนือจากนั้นแล้วใช่ไหมคะ to เช่นกันนะ moreover นอกเหนือจากนั้นแล้ว then หลังจากนั้นแล้วนะคะมีคำว่าอะไรอีก equally important ก็คือสำคัญไม่แพ้กันเลยนะสำคัญไม่แพ้กันเลยนะนี่คำนี้นะคะสำคัญไม่แพ้กันนะแล้วก็คำว่า another ที่แปลว่าอื่นand then also you could say in addition in addition to blah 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 blahเติมเข้าไปได้เลยนะคะ in addition to ก็คือนอกเหนือจากสิ่งนี้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะครูเคเลนคือเอาง่ายๆใช้ในการพูดเพื่อเพิ่มข้อมูลนะคะครูเคเลนลองยกตัวอย่างประโยคมาสักตัวอย่างหนึ่งเลือกใช้อะไรก็ได้ไหมคะไม่มีใครตอบเลยนักเรียนขอโทษด้วยนะลูกคือตอนนี้แชทเยอะมากคือแชทในไลน์อะค่ะเดี๋ยวขอแจ้งนักเรียนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้แอดมินจะตอบช้ามากแชทในไลน์ตอนนี้ประมาณแบบ1,000 กว่าแชทแล้วค่ะเพราะว่านักเรียนทักมาขอรับชีทแล้วก็มีทักมาลงทะเบียนเรียนฟรี6 วัน 6 คืนด้วยนะคะทำให้แชทเนี่ยมันแน่นมากเพราะฉะนั้นต้องกราบขออภัยถ้าว่าตอบช้าแต่จะพยายามรีบเคลียร์ให้เสร็จนะลูกนะนะคะไปใช่นะคะ conjunction so for example we could say something like to stop the virus everybody should wear masks equally important everybody should get vaccinated equally important everybody should get vaccinated เดี๋ยวเขียนให้แล้วกันเนาะ to stop the virus everyone should wear masks everyone should wear mask นะคะทุกคนเนี่ยควรที่จะใส่หน้ากากนะequally important comma everyone should get vaccinated everyone should get vaccinated นะคะทุกคนก็ควรที่จะไปทำไมด้วยไปฉีดวัคซีนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดูประโยคนี้ดีๆนะประโยคนี้นะคะ to stop the virus เพื่อที่จะป้องกันไวรัสนะคะหยุดไวรัสให้ได้เนี่ยทุกคนเนี่ยควรที่จะทำไมคะใส่หน้ากากและสำคัญไม่แพ้กัน equally important นี่เป็น discourse marker เลยเห็นปะนะเป็นคล้ายๆกับคำเชื่อมเลยนะคะso we have two comments that are very very good questions they say เหมือน conjunction หรอคะ or conjunction ไหมคะ yeah so they are very similar to conjunctions the small difference between a conjunction and a discourse marker is that a conjunction is going to make one sentence longer but a discourse marker sometimes makes a sentence longer with a conjunction but the example that I just gave actually is broken up into two sentences right so it says to stop the virus everyone should wear masks period equally important blah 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 so it's not technically a conjunction because a conjunction makes one sentence longer but a discourse marker can start a new sentence or it could be at the end of a sentence and then you start another sentence about something else so it's a little bit different but it functions basically in the same way สรุปสุดท้ายแล้วคือถามว่าต้องมานั่งจำไหมว่าอย่างนี้คือ conjunction อย่างนี้คือ discourse markers พี่แอนก็ไม่ต้องจำไม่ต้องไปสนใจเลยด้วยซ้ำnoนะคะแค่อยู่เข้าใจว่าโอเคคำศัพท์เหล่านี้มันแปลว่าอะไรแล้วมันใช้ยังไงแค่นั้นพอใช่ไหมครูเคเลน exactly I could not agree more แน่นอนนะคะต้องเห็นด้วยกับครูพี่แอนนะคะครูเคเลนokay ต่อนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจะได้ไปดูสคริปต์เต็มๆกัน comparison ก็คือการ
เปรียบเทียบมาลองดูตัวอย่างนิดนึงนะมีคำศัพท์ไหนบ้างที่ใช้ในการเปรียบเทียบหรือแบบยกตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างเงี้ยอย่างเช่นคำว่า like he is like his father เหมือนใช่ไหมคะเขาเนี่ยเหมือนกับพ่อของเขาเลยนะคะ in the same manner นะคะ in the same way ในทางเดียวกันก็เป็นการ compare จริงไหม as so similarly นะคะคำเนี้ยเหมือนกันเลยนะคะใช้ในการเปรียบเทียบหรือใช้ในการ contrast คือแสดงถึงความแตกต่างขัดแย้งแตกต่างใช่ไหมอย่างเช่นคำว่าอะไร but in contrast however still nevertheless yet on the other hand โอ้ยเยอะแยะเลยนะคะเหล่านี้ใช้ในการแสดงความแตกต่างหมดเลยนะคะ contrast ความขัดแย้งand one quick thing so comparison is talking about the similarities of something and contrasting is about the differences between things however many native English speakers will just use the word compare so sometimes native speakers will use the word compare and then they will talk about the differences does that make sense so a lot of times because like you really should say compare and contrast but sometimes native speakers are lazy and they just say let's compare and when they compare then they talk about the differences which is actually contrasting but they don't care they just call all of it comparing เข้าใจก็เหมือนคนไทยcompare แปลว่าเปรียบเทียบจริงป่ะคนไทยก็ใช้คำว่าเปรียบเทียบทั้งเปรียบเทียบความเหมือนแล้วก็เปรียบเทียบความต่างเพราะฉะนั้นตรงทฤษฎีตรงนี้อาจจะไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่นะคะขอแค่เข้าใจนะคะขอแค่เข้าใจว่าแต่ละคำมีความหมายยังไงและใช้ยังไงมากกว่านะคะต่อไปI have a lot of people ask me like oh what's the definition of this grammar word and I'm like you don't need to know the definition you just need to know how to use these words that's all that matters all right anyway understand how to use them นะคะโอเคต่อไปค่ะ order or sequence order หรือ sequence ก็คือการเรียงลำดับเหตุการณ์ซึ่งเรื่องเทคนิคนี้สำคัญมากโดยเฉพาะเวลาสอบ IELTS เขาให้เราเนี่ยเล่าอะไรบางอย่างนะคะเวลาที่พูดเนี่ยพูดเป็นลำดับเหตุการณ์ใช้พวก discourse markers เหล่านี้เข้ามาช่วยเนี่ยดีมากๆเลยนะ first second finally next then to begin with นะ to begin with ก็คือเริ่มต้นเลยนะคะหลังจากนั้น after before ก่อนใช่ไหมคะ gradually แล้วก็ค่อยๆเกิดสิ่งนี้ขึ้นคือมันเป็นการพูดถึงลำดับเหตุการณ์นะคะนี่ยกตัวอย่างให้ดูก่อนเดี๋ยวเราไปเรียนบทพูดพร้อมๆกันอีกทีนึงโอเคไหมลูกนะคะต่อไปค่ะ results การพูดถึง results ก็คือพูดถึงผลลัพธ์ยกตัวอย่างเช่นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะas a result ผลที่ตามมาคืออย่างนี้ so ดังนั้นแล้วค่ะ consequently สิ่งที่เกิดตามมาก็คือ therefore ดังนั้นแล้วเยอะนะคะ because of this if anybody can use the word consequently that is ระดับสูงมากอันนี้ระดับสูงเป็นคำระดับสูง consequently and consequently และต่อจากนั้นแล้วมันก็จะฟังดูแบบhigh นะคะดูสูงมากเพราะฉะนั้นค่ะคำเหล่านี้ทุกคนค่ะก็จะเป็นคำที่พวกเราก็จะมีสอนเอาไว้ในคอร์ส IELTS Up เหมือนกันนะคะแต่ก็จะสอนแบบละเอียดกว่านี้อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีวิธีการใช้อย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวมีสคริปต์ให้ดูนะขอสอนตรงนี้แป๊บเดียวทุกคนตั้งใจฟังคำศัพท์อีกแป๊บเดียวนะคะมาดูเรื่องของการพูดถึง purpose จุดประสงค์จุดประสงค์นะคะจุดประสงค์ that's a new word for me จุดประสงค์นะคะคือเวลาคุณพูดอะไรก็ตามแล้วคุณอยากจะพูดว่าด้วยจุดประสงค์นี้แล้วนะด้วยความที่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจุดประสงค์ก็คืออย่างนั้นอย่างนี้นะคะนี่เลยก็พูดคำนี้เลยนะคะคำนี้ออกเสียงไงคะคุณเคน purpose purpose นะคะ purposeคือถ้าเป็นคนไทยเราชอบออกเสียง purpose ไม่ใช่ I understand why people think that but in an American accent we say purpose คล้ายๆ purpose
what อืม คล้ายๆ what Pampers Pampers like the diaper อืม purpose Pampers sort of คล้ายๆกันเลยนะ sort of purpose หรือ for this reason ด้วยสาเหตุนี้แล้วเนี่ยจุดอะไรก็ว่าไปนะคะหรือการพูดถึง example อันนี้ใช้บ่อยนะสิ่งนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะเพื่อบอกให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นค่ะ for example to illustrate for instance นะคะเหล่านี้ใช้ในการพูดถึง example ได้หมดเลยและสุดท้ายค่ะเวลาที่พูดจบคุณต้อง conclude จริงไหมครูเคเลนก็คือสรุปต้องสรุปด้วยนะคะ in summary to sum up to repeat to repeat ก็คือแบบขอทวนซ้ำอีกรอบนึงนะคะ as you can see I like that one as I said I like that one too as you can see อย่างที่คุณเห็นเลยนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะตามด้วยอะไรก็ว่าไป in conclusion โดยสรุปแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะรู้ไว้เถอะคำศัพท์เหล่านี้แต่รู้แล้วต้องใช้ให้เป็นด้วยถ้าอยากฝึกใช้ให้เป็นก็ต้องเรียนเพิ่มเติมใครจะไปสอบ IELTS ก็ลองมาลงคอร์สของครูพี่แอนกับครูเคเลนก็ได้นะคะ IELTS up นะมีแล้วมันเยอะมากเลยSo the reason that this is so important for the IELTS speaking part is because you mentioned this earlier in the live, but when you are doing the speaking part, it's very, very important to speak for as long as you can, right? And that is the type of thing that you need to practice. You must practice. So as you are practicing, it's very important to learn the strategies of how you can extend answers, especially when you're extending answers about something that you really don't know much about. Because especially in the third part of the IELTS speaking part, they are going to be asking questions that are pretty difficult. So you have to practice at how to extend your thoughts even if you don't have much more to say. เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดนะคะจริงๆเทคนิคเหล่านี้มันเป็นเทคนิคที่เราสอนเอาไว้ในคอร์ส IELTS อยู่แล้วเพราะเวลาสอบ IELTS คือเขาจะให้เวลาเราพูดอะไรเงี้ยว่าเราต้องพูดให้ครบกี่นาทีเราต้องพูดให้มันจบเนื้อหานะคะเราต้องพูดให้มันได้ประเด็นจบตามที่เขาถามอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย wording เหล่านี้มันช่วยชีวิตเราได้จริงๆมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนแล้วต่อจากนั้นใช้คำพูดอะไรเพื่อขยายไอเดียของเราให้มันกว้างขึ้นพอใกล้ๆจบบทสนทนาปุ๊บเราก็ต้องทำไอเดียของเราให้มันแคบลงเพื่อที่จะสรุปในสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะเรื่องเหล่านี้สำคัญมากๆมันเป็นเทคนิคอย่างที่บอกสอบ IELTS เก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่รอดหรอกต้องรู้เทคนิคในการทำข้อสอบด้วยนะคะ Absolutely. It's like if you want to take the course with us, that's great and we're very, very happy. If you don't want to take our course, you still must prepare. Whether that's preparing by yourself or preparing some other way, do not take the IELTS exam without preparing and practicing. Do not do it. ขนาดพี่แอนทุกวันนี้คุยกับเคเลนคุยกับเพื่อนฝรั่งนี่ก็คุยภาษาอังกฤษก็คือคล่องแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่พอเจอคำถาม IELTS ปุ๊บมันต้องคิดนิดนึงบางทีเขาก็ถามเราว่าแบบคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เราก็แบบตายแล้วเรื่องนี้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันจะแถยังไงดีวะอะไรแบบนี้นะคะมีนักเรียนถามว่าครูเคเลน as you know กับ as you can see เนี่ยมัน impolite หรือเปล่าครูแอนว่าไม่ได้เรียกว่าไม่สุภาพแค่เรียกว่าไม่ทางการเฉยๆ it's more about the way you say it. It's more about the context of the situation. If you are in a situation where if you say it with a smile and say like, oh, I gave all of these details, and then you say, well, as you can see, blah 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 blah. That's not rude at all. It's more about it's more about the way you say it rather than just the words itself, if that makes sense. เข้าใจคือบางทีนักเรียนอาจจะต้องแยกแยะว่าคำว่า
ไม่สุภาพกับคำว่าไม่ทางการเนี่ยความหมายมันต่างกันอย่าง as you can see โอเคมันไม่ได้ฟังดูหูยเป็นคำศัพท์หรูหราทางการขนาดนั้นมันให้ความรู้สึกสบายๆกันเองแต่มันไม่ได้หยาบคายเข้าใจไหมลูกมันไม่ได้แบบพูดเสร็จปุ๊บเฮ้ยพูดออกมาได้ยังไงอะทุเรศมากมันไม่ใช่มันคนละความหมายกันนะไม่ทางการกับหยาบคายคนละอย่างกันต้องแยกก่อนนะคะต้องแยกAnd so with that comment, there's one small change that you could make to the first one. So the first one is as you know. To make that a little bit more supap, you could say as you may know. As you may know. So that kind of makes it a little bit more polite because you're adding that word may, which means like I think you know, but just in case you don't, I'm saying as you may know, as you might know, as you may know. Both of those are a little bit more polite. นะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่เวลาค่อนข้างจะน้อยนะคะเราอาจจะไม่ได้สอนตรงนี้ละกันเราขออนุญาตไปสอนสคริปต์เลยนะคะเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วนะไม่อยากให้มันเกินจริงๆไม่อยากสอนเกินครั้งหนึ่ง40นาทีนักเรียนเพราะว่าคนที่มาตามเรียนย้อนหลังอ่ะบางทีเขาเห็นว่าคลิปมันยาวเขาก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยยาวไม่ดูดีกว่าใช่ไหมใช่นะคะครูเคเลนอ่ะชอบนอกเรื่องอ่ะนะคะมาเรามาเรียนกันต่อมีนักเรียนถามว่าครูพี่แอนมีคอร์ส IELTS ไหมนะคะทักเข้ามาสอบถามทาง inbox คือตอนนี้เรามีคอร์ส IELTS แล้วนะคะชื่อว่าคอร์ส IELTS up เป็นคอร์สที่ครูพี่แอนสอนกับครูเคนเลนแล้วก็มีครูไมล์ร่วมสอนด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามที่สนใจอยากขอรายละเอียดนะคะก็ทักแชทไม่ต้องทักแชทสิพิมพ์สนใจทิ้งไว้ก็ได้นะคะพิมพ์สนใจทิ้งไว้เพื่อขอรายละเอียดนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่คือจริงๆแล้วคอร์ส IELTS up เนี่ยเราสอนครบทุกทักษะเลยไม่ว่าจะเป็น speaking listening reading and writing นะคะครบทุกทักษะเรียนทวนได้ปกติได้แค่1เดือนแต่เราต่อระยะเวลาเรียนทวนได้ถึง6เดือนเลยสำหรับคนที่สมัครจากรอบไลฟ์สดหรือดูคลิปนี้แล้วแคปเจอร์หน้าจอมาสมัครเท่านั้นถึงจะเรียนได้นานถึง6เดือนนะคะแล้วก็จะมีตรวจการบ้านให้ตรวจเอเซ่ให้ตรวจ speaking ให้ยาวนาน6เดือนเป็นโปรแกรมโค้ชส่วนตัวเลยนะคะปกติราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ 17,800 แต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,800 บาทนะคะถ้าสนใจก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เดี๋ยวให้แอดมินเนี่ยทักไปแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงครูเคเลนค่ะเรามาดูที่ตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันแล้วมาตึ้งตัวเล็กนิดนึงนะลูกนะโอเคมาดูตัวอย่างคำถามค่ะคำถามถามว่าอะไรคะครูเคเลนเราให้ครูเคเลนออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษให้พวกเราฟังดีกว่านะคะ Why do people want to learn a foreign language? Great question. Why do people want to learn a foreign language? ทำไมคำถามมาแล้วคำถามมาแล้วนะคะใน past speaking ของ IELTS เนี่ยสิ่งแรกที่เราเจอเลยคือเขาจะคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามในเชิงแบบถามเลยนะคะ Why do people want to learn a foreign language ทำไมคนถึงอยากเรียนภาษาต่างประเทศอย่างเช่นเราไปเรียนภาษาอังกฤษก็ถือว่าเป็น foreign language แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการตอบกันคุณครูเคเลนอ่านทีละประโยคให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ Sure. So you start off you could start off by saying well and that is a discourse marker. So well is a discourse marker to kind of introduce your idea. It's a native way to introduce an idea. And just like you wrote there, it gives yourself some time to think. So you could say, well, that's because it's very useful in modern society. นักเรียนดูประโยคนี้ดีได้อย่าเพิ่งนะคะจบแค่นี้ก่อนนักเรียนดูนะคะว่าตอบประโยคเดียวแต่มีการใช้ discourse marker เพื่อถ่วงเวลาถึง2คำด้วยกันนะคะคำแรกเลยคือคำว่า well ยาวๆนิดนึงนะคะ well that's because ก็คือนั่นเป็นเพราะว่าแทนที่เราจะพูดสาเหตุเลยว่าit's very useful in the modern society นะคะมันแบบการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยมันสำคัญมากมีประโยชน์มากๆใน society สังคมปัจจุบันแทนที่เราจะตอบเลยแล้วยังนึกคำตอบไม่ทันจริงป่ะนะตอนนั้นต้องทำไมต้องใช้ discourse marker เข้ามาช่วยยื้อเวลาเพื่อให้เรามีเวลาคิดมากขึ้นก็ให้เราพูดว่า well that's because
นักเรียนลองคิดดูดิแค่พูดประโยค well that's because ช่วยกินเวลาไปได้แล้วกี่วิใช่ไหมคะ and you can also and so it's important to learn more than one discourse marker that mean the same thing. So you could say, well, blah, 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 blah. Or you could say, that's a good question. Or you could say, let me think about that for a second. And the reason that it is important to learn more than one discourse marker for the IELTS exam is because the examiners are trained to listen for answers that seem like they are prepared. They want you to sound as natural as possible. So if you are asked question 1 and you say, well, blah, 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 and then you get to question 2 and you say, well, blah, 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 and then you get to question 3 and you say, well, blah, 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 blah. They notice that. They notice that. And that's not going to get you the best score because they want you to sound as natural and as native as possible. So that's why it's important to learn more than one discourse marker in each category. นะคะพี่แอนถึงบอกว่าเราต้องเรียน discourse markers เอาไว้เยอะๆเพราะว่ามันคือคำที่เอาไว้ช่วยชีวิตพวกเราค่ะนักเรียนลองดูวิธีการตอบของคนนี้นะแต่ถ้าเป็นพี่แอนจะยื้อเวลามากกว่านี้พี่แอนจะพูดว่า wow that's a very good question wow that's a very good question แล้วพี่แอนก็อาจจะพูดอีกว่า I believe the main reason บังนะคะหน้าจอบังนิดนึง I believe the main reason that people think ก็ได้ I believe the main reason that people choose to study a foreign language to study เพราะว่าเขาใช้คำว่า learn ไปแล้วในคำถามนี่เวลาที่เรา paraphrase จริงป่ะเวลาที่เราแบบพูดทวนคำถามอะค่ะคือพยายามอย่าใช้คำเดียวกันยกตัวอย่างเช่นอย่าพยายามพูดว่า people want to learn a foreign language because อันนี้มันก็จะเป็นการทวนซ้ำประโยคคำถามมากเกินไปให้เปลี่ยนคำให้ paraphrase ว่า wow that's a very good question I believe the main reason that people choose to study more than one language ได้ไหมครูเคเลน Yeah, so this is a situation where I'm sure that some people watching this live right now have seen videos on TikTok that say, stop saying I think, say these instead. I believe, whatever. This is, so IELTS is a situation where that is a good idea to stop saying simple things like I think. You can say different, more advanced words in the IELTS speaking exam instead. ถูกต้องนะคะนักเรียนดูวิธีการตอบของพี่แอนดิคือนี่เขาเรียกว่าตอบแบบแถมากอ่ะอ้าวแต่ไม่มีสิทธิ์มาหักคะแนนพี่แอนนี่จริงป่ะพี่แอนไม่ได้ผิดอ่ะก็ฉันแค่จะตอบทวนคำถามไปเฉยเขาถามว่าทำไมคุณถึงคิดว่าคนถึงอยากเรียนภาษามากกว่า1ภาษา foreign language เรียนภาษาอื่นเพิ่มพี่แอนก็ตอบไป wow that's a very good question let me think about that I believe the main reason that people choose to study more than one language is because โอ้โหกว่าจะตอบคำถามประเด็นคือกว่าจะได้ตอบคำถามนี่มีเวลาคิดประมาณ1นาทีแล้วอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคในการทำข้อสอบ IELTS part speaking คือแถให้มันถลอกนะคะมีนักเรียนบอกว่ามองไม่เห็นหน้าจอเลยพี่แอนมันเล็กมากนะคะขอโทษจริงๆคือพยายามทำให้มันใหญ่แล้วแหละนักเรียนขานะคะมาต่ออย่างนี้ได้ไหมคือเอาใจนักเรียนเต็มที่ตามใจนักเรียนเต็มที่นะนักเรียนบอกว่ามองไม่เห็นคุณแม่ขยายให้นะคะ I guess หรือคนนี้เขาก็ตอบว่า I guess ครูเคเลนค่ะนอกจาก I guess แล้วเนี่ยมันมีคำว่าอะไรอีกบ้างที่ใช้แทน I guess ที่แปลว่าฉันเดาว่าได้ป่ะwell you could just say in my opinion
in my opinion, for sure, you could say from my perspective, what did you say? I could not hear you. From the way I see it. From the way I see it, yeah. Or from my view, yeah. นักเรียนมันมี discourse marker เยอะมากที่แบบเอามาช่วยชีวิตนักเรียนได้คือ part speaking อ่ะจะเป็น part ที่หลายๆคนบอกว่าพี่แอนหนูว่าหนูไม่รอดอ่ะหนูพูดภาษาอังกฤษช้าหนูนึกคำช้ามากหนูนึกประโยคช้ามากลูกขาสมัยแม่สอบ IELTS สมัยก่อนนี้แม่ก็นึกคำช้านะคะแต่ว่าแม่เนี่ยมีเทคนิคค่ะเขาถึงบอกว่าสอบ IELTS อ่ะเอาเทคนิคไปใช้ไม่ต้องเก่งถึงขั้นเทพหรอกแค่เก่งเทคนิคก็พอแล้วนะคะ From the way I see it and something that is important to know is that when you're taking the IELTS speaking exam, you are not being graded on the content of what you're saying, right? You're being graded on how you say things and how native your language is. It doesn't matter if the examiner agrees with you or disagrees with you, right? Your opinion does not matter, but how you say your opinion, how you articulate your opinion, that's a high level word, how you say your opinion is the only thing that's important. ถูกต้องนะคะ as long as it stays on the topic of the question. Stays on the topic. As long as it stays on the topic of the question. You can't start talking about something totally random. But ใช่เดี๋ยวขอแปลให้ฟังนิดนึงคือคุณครูเกเรนเขาบอกว่าเวลาที่เราไปสอบข้อสอบ IELTS part speaking เนี่ยคือหนูไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่ฉันตอบไปเนี่ยไอคนที่สัมภาษณ์ฉันมันจะเห็นด้วยกับฉันไหมวะหรือว่าเขาจะมองว่าฉันตอบอะไรออกมาคือเขาไม่ได้สนใจว่าหนูตอบอะไรออกมาเขาสนใจการใช้ภาษาอังกฤษของหนูเข้าใจไหมลูกว่าหนูว่าใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องไหมมีการใช้คำเชื่อมบ้างหรือเปล่าใช้คำศัพท์ระดับไหนใช้คำศัพท์ซ้ำเกินไปหรือเปล่าอย่างเช่นแบบ I think and I think and I think and I think คือ I think ทั้ง sentence ทั้งประโยคโอ้โหจนจบนี่คือ I think ไป100 รอบเนี่ยก็นักเรียนก็น่าจะได้คะแนนที่ต่ำต้อยนะคะต่ำต้อยเรียกว่าต่ำต้อยเลยเพราะฉะนั้นก็คือฝึกใช้คำให้มันเยอะๆนะคะเราจะให้ดูตัวอย่างเวลาไปสอบจริงๆมันเป็นแบบนี้นะคะมีหน้าจอโชว์ด้วยครูเคเรนเดี๋ยวโชว์หน้าจอให้นักเรียนดูด้วยแบบหนึ่งเวลาไปสอบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ฉันยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะถามอะไรนิสัยไม่ดีGood timing. นะคะมีมปะเนี่ยมันมีเสียงปะI don't hear it. ไม่มีเสียงก็ตายแล้ว That's okay. They can believe us that there's sound. ทุกคนค่ะคือจะให้ดูว่าปกติแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในคอร์สเหมือนกันเนาะทำไมไม่วิ่งวะนี่ It's not working นะคะคุณครูพี่แอนอุตส่าห์อยากจะโชว์ให้ดูมันกำลังโหลดอยู่มันโหลดดิ้งอยู่แม่โนแกงอะไรลูกแม่อุตส่าห์จะโชว์ให้ดูนี่คือดูนะเวลาไปสอบ IELTS จริงๆคือเราสอบแบบนี้เลยคือไอ้ครูฝรั่งคนนี้ครูเคเลนคนนี้ก็คือจะเป็น interviewer ใช่ไหม examiner ของเรานะครูเคเลนเนาะนะคะเป็นคนคุมสอบก็คือเขาจะถามคำถามเราเลยส่วนครูพี่แอนก็จะ acting ว่าเป็นคนที่เข้าไปสอบซึ่งในคอร์ส IELTS ของเราเรามี mock up test ให้ด้วยจริงๆแล้วคอร์สมันวิ่งอยู่นะคลิปวิดีโอนี่มันวิ่งอยู่นะอะไร Are you wearing the same jacket that you're wearing in that? Yes, I am. What a coincidence. ฉันใส่ตลอดฉันใส่แบบ 3 times a week เนี่ยนะคะคือเราก็จะมีให้ดูเลยว่าเวลาตอบยังไงแล้วเราก็จะหยุดเป็นช็อตๆให้นักเรียนดูว่าพี่แอนใช้คำไหนไปบ้างซึ่งในคอร์สเนี้ยพี่แอนก็จะมี acting ให้เลเวลภาษาอังกฤษของพี่แอนไม่ได้เป็นระดับ perfect เพราะว่าเราอยากให้นักเรียนดูว่าเวลาพลาดเนี่ยต้องปรับยังไงเวลาพูดผิดต้องปรับตัวเองยังไงเวลาพูดผิดต้องรับมืออย่างไรเพราะแน่นอนเวลาอยู่ไปสอบกันจริงๆอยู่ต้องพูดผิดอยู่แล้วนะคะนี่ก็คือตัวอย่างของคอร์ส IELTS Up ดังนั้นใครที่สนใจก็พิมพ์สนใจทิ้งไว้คือวันนี้จริงๆอยากสอนเยอะกว่านี้นะไม่คิดเลยว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วขนาดนี้นะคะคุณครูเคเลนค่ะ Right and it's important to let people know that the IELTS course is not preparing answers for you because
the IELTS exam purposely changes the questions so much that you cannot prepare for any specific questions. There is a part 1, where they will ask you easier questions that are more general. So those you can prepare for a little bit, but once you get to part 2 and part 3 of the speaking part of IELTS, you cannot prepare for the specific questions. The only thing you can do is work on your strategy and practice that strategy with practice questions. It's impossible to prepare answers for all of the questions. คือต้องบอกว่าข้อสอบ IELTS เขาคนออกข้อสอบก็ไม่ได้เรียกไงขอใช้คำแบบบ้านๆเลยนะคนออกข้อสอบเขาไม่ได้โง่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาออกข้อสอบอ่ะเขาจะพยายามเขียนโจทย์ที่เราไม่มีทางเตรียมตัวไปก่อนได้อยู่แล้วเพื่อที่จะทดสอบว่าภาษาอังกฤษเราดีจริงๆหรือเปล่าทุกคนข้อสอบ IELTS ไม่ได้วัดความจำวัดสกิลเข้าใจปะมันวัดสกิลของเราว่าเรามีสกิลการใช้ภาษาอังกฤษจริงๆหรือเปล่าบางคนเก่งมากแต่ว่าไม่เคยฝึกมาก่อนไปสอบก็งงจะนะคะก็คือตอบอึกๆอักๆเลย It's even difficult for native English speakers to do part 2 and part 3 if they have never practiced. If anyone listening does not believe me, go ask, if you have a foreign friend, a native English speaker, go ask him or her to try part 2 and part 3 without practicing. It's difficult. It's difficult, even for a native speaker. So you need to practice, you need to prepare. ช่วงแรกจำได้ลองเล่นกับเคเลนนะคะให้เคเลนตอบคำถามที่แบบเป็นการ์ดของพาร์ท2เนาะมันก็จะเป็นคำถามยากๆแล้วก็บอกเคเลนว่าให้เวลาเตรียมตัว1 นาทีรีบตอบนะเคเลนก็ยังแบบตอบอะไรดีวะคือมันไม่มีเทคนิคถ้าไม่มีเทคนิคเนี่ยทำไม่ได้จริงๆนะคะมีนักเรียนถามว่าถ้าอยากได้แบนสัก6เนี่ยมันยากมากไหมพี่แอนมันไม่ยากถ้าหนูเตรียมตัวให้พร้อมอีกอย่างหนึ่งคือถามว่าหูแม่ภาษาอังกฤษสกิลหนูต้องขั้นเทพเลยป่ะคือต้องเทพมากๆเลยไหมถึงจะได้คะแนนดีๆพี่แอนบอกเลยว่าบางทีภาษาอังกฤษหนูสกิลอาจจะไม่ได้ขั้นเทพนะแต่หนูต้องมีเทคนิคคือต้องรู้เทคนิคต้องมีคนสอนเทคนิคหนูก่อนหรือบางทีเราไปอ่านเองอะไรเงี้ยก็ได้นะคะที่ยังไม่พร้อมลงคอร์สนะเพราะฉะนั้นนะคะน่ารักมากเลยน้องบอกว่าชอบสไตล์การสอนของครูพี่แอนกับครูเคเลนมากเลยค่ะขอบคุณนะลูกครูเฮเลนครูเคเลนนะลูกนะแม่ก็ลืมอ่านไปนะคะขอควายนะเพราะฉะนั้นคือสอนไม่ครบสอนไม่หมดจริงๆต้องกราบขออภัยด้วยแต่ไม่อยากให้มันนานเกินเพราะว่าเดี๋ยวน้องที่มาเรียนย้อนหลังเขาจะแบบเห็นว่าคลิปมัน1 ชั่วโมงเลยเหรอมันยาวเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเรียนนั่นเองนะคะเราก็เลยอยากทำให้มันไม่เกิน1 ชั่วโมงนะทุกคนนะก็จะบอกว่าเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะครูพี่แอนมีจัดแคมเปญติวฟรี6 วันอยู่นะสำหรับใครที่สนใจมาลงทะเบียนเรียนทักมาทางไลน์นะคะให้พิมพ์เลข 6มาด้วยตอนนี้แอดมินตอบช้านิดนึงเพราะว่าแชทเนี่ยเป็น1,000 แชทแล้วนะคะคือตอบไม่ทันนะเพราะฉะนั้นทยอยตอบทุกคนขอโทษที่ตอบช้าแต่รับรองว่าตอบทุกคนแน่นอนไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องเสียใจแม่นะลูกนะนะคะ Come on แพทกับทีมสู้แพทแพทกับทีมมีแอดมินหลายคนนะคะแอดมินบอกตอบไม่ทันจริงๆแชทเยอะมากนะก็ทักมาพิมพ์เลข 6มานะคะพิมพ์เลข 6เพราะว่าติว6 วันนะคะก็เดี๋ยวเจอกันอีกในคอร์สติวฟรีช่วงสิ้นเดือนวันที่25 ถึง 31นะคะวันที่25 ถึง 31 6 วันนะคะครูเคเลนมีอะไรจะฝากนักเรียนก่อนไหมไม่มีครับไม่มีทำเป็นหน้าใหญ่ก่อนไม่มีแล้วนะคะครูเคเลนบอกว่าไม่มีอะไรจะฝากนักเรียนแล้วนะคะนักเรียนค่ะขอบคุณมากๆเลยคือวันนี้ต้องขอโทษที่สอนได้ไม่ทันนะคะไม่อยากให้มันเกินชั่วโมงจริงนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครูพี่แอนถ้าครูเคเลนว่างเราก็จะมาสอนด้วยกันใหม่แต่ถ้าครูเคเลนไม่ว่างจริงๆเดี๋ยวพี่แอนก็อาจจะเข้ามาไลฟ์สดสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาของวันนี้ที่ยังสอนไม่หมดนะคะใจนะคะแล้วก็เราไว้เจอกันใหม่นะคะเราไว้เจอกันใหม่นะลูกๆนะขอบคุณนะคะติดตามคุณครูทั้ง2 ท่านขอบคุณนะลูกนะเอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะอยากให้สอนคำเชื่อมอีกนะได้ถ้ายังไงครูแอนว่างเดี๋ยวครูแอนจะเข้ามานะคะยังไม่หมดโทษทีคุยกับนักเรียนอยู่ไง
ไปนะคะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่ใครเข้ามาดูย้อนหลังอย่าลืมกด subscribe กันด้วยกดกระดิ่งกันด้วยนะคะบ๊ายบาย กดแตกกระดิ่ง กระดิ่งกดด้วยบ๊ายบายจ้า Bye